โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธตาธัมโมปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆมะยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังมะยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังเมหิเสกาเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอาภิปูชยามะอิเมหิสกาเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอาภิปูชยามะโนพันเตภะคะวาสุจิระปรินิพพุโตอัมปิโนพันเตภะคะวาสุจิระปรินิพพุโตปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสาปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสาเมสการเรทุกขตะปนาการะโอเตปริคันหาตุอิเมสการเรทุกขตะปนาการะโอเตปริคันหาตุหากังดีกรตังอิตายะสุขายะอัมมากังดีกรตังอิตายะสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาตังภะคะวันตังอภิวาเทมิโอตังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังนะมามิอาตมาจะขอถวายพระพรในจริต6ประการที่พระมหาบพิตรมีพระราชประสงค์แต่ว่าเวลาการที่เนิ่นช้ามาอาตมาและไม่ได้บันทึกเสียงถวายทั้งนี้ก็เพราะว่าคอไม่ดีพูดเสียงไม่ออกไม่สามารถจะบันทึกได้เป็นเวลานานมาในโอกาสนี้เสียงพอจะใช้ได้บ้างแต่ก็ยังไม่ปกติเห็นว่าสมควรจะบันทึกถวายได้แล้วจึงบันทึกถวายมาสำหรับจริต6ในตอนนี้อาตมาจะขอปรารภเรื่องราคะจริตที่พระมหาบพิตรเคยตรัสว่าบางคนเขาเข้าใจว่าตัวเขาเองไม่มีราคะจริตความจริงคำว่าราคะจริตไม่ได้หมายถึงว่าเป็นผู้ใคร่ในกามารมณ์เสมอไปทั้งนี้ก็หมายถึงว่าบุคคลใดก็ตามยังมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยการสัมผัสเป็นที่พอใจอย่างนี้เป็นต้นก็ชื่อว่าบุคคลเป็นผู้มีราคะจริต เพราะคำว่าราคะจริตหมายถึงว่าการรักสวยรักงามเป็นต้นนี่ได้หมายความว่าเป็นผู้มากในกามารมณ์มีคนส่วนใหญ่ถ้ากล่าวคำว่าราคะจริตก็มักจะมีความเข้าใจว่าตนเองจะเป็นผู้มากในกามารมณ์จึงจัดว่าเป็นราคะจริตความเห็นเช่นนี้จะมีการพลาดจากความจริงไปมากก็เป็นเหตุให้บุคคลนั้นมีความประมาทคิดว่าตนเป็นผู้ไม่มีราคะดังนั้นในการที่พระมหาบพิตรทรงมีพระราชประสงค์ต้องการจะให้บันทึกเฉพาะจริต
ต่อจริตหรือว่าจริต1 ต่อ 1เทปอาตมาเห็นชอบด้วยสำหรับราคะจริตนี้เป็นอันว่าพอจะเข้าใจได้เมื่อคนใดก็ตามถึงแม้ว่าไม่มีความรู้สึกทางเพศถ้ายังมีความต้องการรูปสวยภาชนะสวยดอกไม้มีลักษณะสวยอย่างนี้เป็นต้น ก็จะชื่อว่ามีราคะในประการหนึ่งอารมณ์ใดที่ปรากฏอารมณ์นิ่งอยู่ในความพอใจในกามารมณ์อารมณ์นั้นยังจะถือว่าเป็นผู้ไม่มีราคะจริตไม่ได้ต้องอาศัยการสัมผัสเป็นสำคัญถ้าความสัมผัสและการยั่วเย้าทำให้เกิดขึ้นไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้มีอารมณ์ด้านจากกามารมณ์จริงๆอย่างนี้จึงจะใช้ได้สำหรับท่านที่มีอารมณ์ด้านจากกามารมณ์โดยอำนาจของธรรมะก็จะต้องมีข้อเปรียบเทียบอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือไม่มีอารมณ์โทสะเข้ามาเจือปน เมื่อคนที่ไม่มีราคะจริตจริงๆตัดความรู้สึกในเพศได้จริงๆก็ต้องตัดโทสะร่วมกันได้ด้วยทั้งนี้เพราะว่าเป็นองค์ของพระอนาคามีนี่ต่อไปนี้อาตมาจะขอปรารภเรื่องราคะจริตที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรได้ทรงตรัสว่ามีกรรมฐาน11อย่างควบคู่กันเป็นผู้เข้าทำลายหรือประหารราคะจริตสำหรับกรรมฐาน11อย่างนั้นอาตมาจะขอย่อลงมาเหลือเป็น2คือ1กายคตานุสติการพิจารณากายว่ามีแต่อาการ32คือผมขนขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้นทุกส่วนของร่างกายองค์สมเด็จพระจอมไตรให้พิจารณาว่าเต็มไปด้วยความสกปรกการไม่เห็นสกปรกเป็นของน่าเกลียดอย่างนี้เป็นลักษณะของอสุภกรรมฐานอีก10อย่างแต่อาตมาจะไม่จำแนกแต่ละอย่างและขอถวายพระพรแบบรวบๆทั้งนี้เพราะว่าพระมหาวพิตรทรงมีความเข้าพระทัยดีแล้วในเรื่องนี้แต่ว่าพระมหาบพิตรทรงมีความสงสัยและแคลงใจในด้านการพิจารณากายว่าจะทำอย่างไงจึงจะเห็นว่าร่างกายสกปรกนี่เป็นส่วนที่มหาบพิตรทรงมีความสงสัยมากแล้วก็จะรู้สึกว่าเห็นด้วยไม่ได้ที่พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสตรัสสั่งว่าหรือว่าจริตของผมจะไม่ตรงกันอันนี้อาตมาก็ขอถวายพระพรว่าข้อนี้เป็นความจริงเรื่องการที่จะทำลายนิวรณ์ตัวใดตัวหนึ่งก็ดีหรือจะทำลายกิเลสจุดใดจุดหนึ่งก็ดีซึ่งเป็นจุดใหญ่อันนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาให้มุ่งจริตเป็นสำคัญอย่างบุคคลผู้มีพุทธจริตเป็นบุคคลที่มีความฉลาดมากแต่อย่างนี้อาตมาเคยประสบมาในสมัยที่เคยฝึกร่วมกันว่าเขาผู้นั้นไม่สามารถจะเจริญในอสุภกรรมฐานได้และไม่สามารถที่จะเจริญในกายคตานุสติได้ทั้งนี้เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อปานวัดบางนงโค เคยเตือนท่านผู้นั้นว่าเธอไม่เหมาะสมที่จะไปพิจารณาอสุภกรรมฐานอันนี้ก็เพราะว่าจริตของเธอไม่เหมาะสมสำหรับพระมหาบพิตรก็เช่นเดียวกันอาตมาพิจารณาแล้วเห็นว่าพระมหาบพิตรมีพระจริตไปในด้านพุทธจริตเป็นสำคัญและนอกจากนั้นก็มีศรัทธาจริตเจือปนผสมอยู่ที่มีกำลังมาก ถ้าว่าจะมาพิจารณาในด้านอสุภกรรมฐานและกายคตานุสติกรรมฐานย่อมจะเห็นยากหากว่าจะทรงตรัสถามว่าถ้าไม่สามารถจะ
ใช้อสุภกรรมฐานกับกายกตานุสติกรรมฐานอย่างนี้อารมณ์สมาธิจะมีผลไหมอาตมาก็ต้องขอถวายพระพรว่าสมาธิมีผลแน่ไปตามสายของโลกิยฌานแต่ในเมื่ออารมณ์สมาธิจะก้าวเข้าสู่โลกุตตรฌานในขั้นพระโสดาบันก็ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้กายกตานุสติกรรมฐานและอสุภกรรมฐานเป็นกำลังใหญ่ต่อเมื่อกำลังใจก้าวเข้าไปสู่สกิทาคามีตอนนี้กายกตานุสติกรรมฐานกับอสุภกรรมฐานเริ่มมีบทบาทเล็กน้อยพอสมควรไม่มากนักถ้ากำลังจิตก้าวเข้าสู่พระอนาคามีมรรค ตอนนี้มีความสำคัญต้องใช้กายกตานุสติและอสุภกรรมฐานเป็นกำลังใหญ่ควบคู่กับพรหมิหารสี่ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระอนาคามีจำต้องตัดราคะคือความกำหนัดยินดีในเพศและปฏิฆะอารมณ์กระทบกระทั่งแห่งจิตตอนนี้พระมหาบพิตรจะทรงตรัสถามว่าถ้าไม่ฝึกฝนนั่นราคะจริตไปแล้วคือไม่เจริญอสุภกรรมฐานกับกายกตานุสติกรรมฐานไปในตอนต้นบุคคลที่จะก้าวเข้าสู่เป็นพระอนาคามีจะไม่มีผลหรือทั้งนี้ธรรมาภาพก็ต้องถวายพระพรว่าการเวลาเป็นเรื่องสำคัญเพื่อการนำอารมณ์จิตก้าวเข้าสู่ในความเป็นพระโสดาบันย่อมมีกำลังมากกับฌานโลกีคืออารมณ์ทรงตัวนี่ตอนที่จิตจะก้าวเข้าสู่พระสกิทาคามีย่อมเป็นของไม่ยากเมื่อเข้าถึงก้าวเข้าสู่เป็นพระสกิทาคามีมรรคในตอนนี้ก็ใช้อสุภกรรมฐานกับกายกตานุสติกรรมฐานมากขึ้นอาศัยที่ฌานเป็นฌานโลกุตระมีอาการทรงตัวจะทำลายความรู้สึกในเพศได้เล็กน้อยพอสมควรเมื่อทรงความเป็นพระสกิทาคามีแล้วคนนี้มีจิตมีกำลังเข้มแข็งขึ้นการจะใช้อารมณ์เข้าประหารกามารมณ์เริ่มได้กายกตานุสติและอสุภกรรมฐานเป็นของไม่ยากตอนนี้ข้อเปรียบเทียบก็จะเหมือนกับนักเรียนที่ศึกษามาตั้งแต่ชั้นอนุบาลแล้วขึ้นประถมปีที่1ที่2ที่3ที่4ถ้าศึกษาตามลำดับนี้จะรู้สึกว่าไม่หนักถ้าอยู่โตแล้วเรียนรักก็รู้สึกว่าจะหนักมากกว่าถ้าคนที่มีความพยายามมีวิริยะอุตสาหะจริงๆก็สามารถทำได้สำหรับพระราชภรพของพระมหาบพิตรก็เช่นเดียวกันซึ่งทรงถามว่าจะทำยังไงจริงที่เห็นว่าร่างกายสกปรกพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่สกปรกเหมือนกับเอามือไปหยิบของสกปรกมาแล้วก็มาล้างมันก็สะอาดวันนี้การพิจารณาในอสุภกรรมฐานก็ดีในกายกตานุสติกรรมฐานก็ดีองค์สมเด็จพระจินสีห์ทรงปรารภว่าต้องพิจารณากายของตนเองด้วยพิจารณากายของบุคคลอื่นและสัตว์อื่นนอกจากตัวเองด้วยพิจารณาวัตถุธาตุต่างๆด้วยว่าเป็นสิ่งสกปรกที่ทรงตรัสว่าสมมติว่าเอามือไปหยิบอย่างอื่นมามันเป็นของสกปรกแล้วล้างเสียมันก็สะอาดอันนี้ส่วนที่หยิบขอให้พระมหาบพิตรทรงพิจารณาว่าส่วนที่หยิบเป็นของสกปรกนั้นมันเป็นอะไรเป็นวัตถุธาตุหรือว่าเป็นร่างกายส่วนชิ้นส่วนของร่างกายของคนและสัตว์ถ้าเป็นวัตถุธาตุองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถกล่าวว่านั่นธาตุดินถ้ามันเป็นของแข็งธาตุดินมีสภาวะสกปรกถ้าเป็นของเหลวก็จัดว่าเป็นธาตุน้ำก็แสดงว่าน้ำสกปรกและสำหรับธาตุดินกับธาตุน้ำนี่ในร่างกายมีหรือเปล่ามีดินไหมหรือว่ามีน้ำไหม
เมื่อมาพิจารณาเห็นธาตุดินกับธาตุน้ำในร่างกายมีเมื่อส่วนใดที่มีความเข้มแข็งสิ่งนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นธาตุดินถ้าส่วนใดเป็นของเหลวในร่างกายส่วนน้ำนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรเรียกว่าธาตุน้ำนี่มาพิจารณาธาตุดินกับธาตุน้ำในร่างกายของตนเองว่าธาตุน้ำส่วนไหนในร่างกายที่ไม่สกปรกถ้าจะบ้วนน้ำลายออกมาเคละถ้าจะบ้วนน้ำลายออกมาน้ำลายในปากอมได้แต่ว่าพอบ้วนออกมาแล้วทุกคนพากันรังเกียจว่าน้ำลายสกปรกก็ต้องถอยหลังเข้าไปพิจารณาน้ำลายว่าเป็นของอยู่ที่ไหนถ้าเป็นของอยู่ในร่างกายก็แสดงว่าส่วนของร่างกายมีความสกปรกถ้าจะสั่งน้ำมูกออกมาน้ำมูกออกมาจากร่างกายแล้วก็พิจารณาว่าน้ำมูกที่สกปรกหรือสะอาดเมื่อพิจารณาไปแล้วก็เห็นว่าน้ำมูกสกปรกต้องถอยหลังคิดว่าน้ำมูกที่มาจากไหนถ้าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไหลออกมาจากร่างกายทุกคนก็ทราบว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสกปรกอันนี้ก็ต้องทวนคิดว่าน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอยู่ที่ไหนหันวิธีจิตว่าอยู่ในร่างกายนี่ส่วนย่อยแค่นี้ถ้าพิจารณาแล้วก็เห็นว่าส่วนที่เป็นน้ำในร่างกายเป็นของสกปรกเป็นของไม่สะอาดตอนนี้มาพิจารณาธาตุดินว่าธาตุดินที่อยู่ในร่างกายเป็นของสกปรกหรือว่าของสะอาดคนถอยหลังสันสรีระร่างกายภายนอกส่วนที่มีความสัมพันธ์ที่สุดก็คือหนังกำพร้าหนังกำพร้านี่ปกติจะมีความเกลี้ยงเกลาอยู่แต่ถ้าว่าอาศัยการซึมออกมาจากเหงื่อเมื่อเหงื่อซึมออกมาจากร่างกายคนทุกคนก็จะต้องยอมรับเมื่อเวลานี้ร่างกายสกปรกแต่ว่าเมื่อร่างกายสกปรกมีความเหนียวเหนอะไปด้วยเหงื่อทุกคนก็จะพากันอาบน้ำโดยเช็ดตัวชำระร่างกายให้สะอาดความรู้สึกว่าสกปรกก็หายไปเลยมีความเข้าใจว่าร่างกายสะอาดถ้าว่าการชำระร่างครั้งเดียวสะอาดตลอดกาลก็ควรจะยอมรับว่าร่างกายสะอาดได้แต่ได้ว่าก็ไม่สะอาดจริงเขาต้องอาศัยการชำระล้างร่างกายเป็นสำคัญจึงมีอาการเช่นนั้นถ้าร่างกายสะอาดจริงๆตั้งแต่เกิดมาจนวันตายก็ไม่ต้องชำระล้างร่างกายมีการชำระล้างร่างกายมีการอาบน้ำมีการเช็ดตัวกันตามปกติก็เพราะว่าร่างกายเป็นของสกปรกแต่อาศัยความเคยชินของจิตจึงไม่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้สกปรกมีความรู้สึกอยู่เสมอว่ามันก็ร่างกายนี้สะอาดได้ความจริงการพิจารณาว่าร่างกายสกปรกหรือร่างกายสะอาดนี่ต้องค่อยๆทำไปตามกำลังคำว่ากำลังอันนี้ธรรมาก็จะขอถวายพระพรว่ากำลังของจิตมีความไม่สม่ำเสมอกันถ้าจะใช้ในด้านของกำลังฌานโลกีในตอนนี้พระมหาบพิตรถ้าหากว่าทรงตำรับตำราต่างๆได้รับฟังมาจากที่ไหนก็ตามเจนว่าบุคคลผู้ทรงฌานโลกียังมีคติแห่งสมาธิไม่แน่นอนทั้งนี้ก็หมายถึงว่ายังมีอาการขึ้นลงของจิตบางขณะจิตทรงฌานได้ดีบางขณะอารมณ์ของฌานก็เสื่อมตัวลงหาความทรงตัวแน่นอนไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าจิตของบุคคลผู้ทรงฌานโลกียังมีความไม่มั่นคงยังมีความโยกโครงจิตยังตกเป็นทาสของนิวรณ์5ประการคืออารมณ์ที่เป็นอกุศล
นอกจากนิวรณ์5ประการแล้วอารมณ์ที่เป็นอกุศลอย่างอื่นก็ยังมีมากที่ยังมีอำนาจเหนือจิตฉะนั้นตามที่พระมหาบพิตรทรงตรัสว่าการพิจารณาร่างกายเป็นของสกปรกนี่กับผมเห็นจะทำไม่ได้เพราะว่าคงจะไม่ใช่จริตของตนอันนี้อาตมาก็ขอรับรองว่าจริตของพระมหาบพิตรไม่ตรงกับราคะจริตความจริงมีแต่ว่ากำลังของราคะจริตมีเป็นกำลังส่วนน้อยกำลังส่วนใหญ่ของพระมหาบพิตรนั่นก็คือพุทธจริตเป็นสำคัญแล้วก็มีศรัทธาจริตเป็นกำลังหนุนใหญ่น้ำพระทัยก็ทรงเต็มเปี่ยมไปด้วยพรหมวิหารสี่ถ้าอาการอย่างนี้มีกำลังใหญ่ย่อมไม่สามารถจะมองเห็นราคะจริตได้ง่ายนักแต่ก็เป็นผลดีเพราะว่าเป็นปัจจัยสำคัญพุทธจริตก็ดีศรัทธาจริตก็ดีกำลังพรหมวิหารสี่ก็ดีเป็นกรรมฐานที่มีกำลังใหญ่และมีเป็นกุศลที่มีกำลังใหญ่ที่สามารถจะนำกำลังใจให้เข้าสู่ความเป็นอริยมรรคอริยผลได้โดยไม่ยากนี่เป็นอันว่ากำลังของจิตของท่านที่จะพิจารณาในด้านราคะจริตคือพิจารณากายคตานุสติและสุภกรรมฐานมีความสำคัญต้องวัดระดับจิตแต่ความจริงอาตมาก็ดีดูเหมือนว่าอาจารย์องค์อื่นก็จะมีหลายองค์เหมือนกันที่เทศสอนบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเลยเขียนบรรดาหลักตำรากันออกมาก็มักจะบอกว่าให้ทำลายอารมณ์ราคะจริตให้หมดไปในอันดับของฌานนี่การพูดแบบนี้ก็ทำมาและการเขียนก็ตามตอนที่พระมหาบพิตรทรงตรัสว่าเป็นของยากเป็นปัจจัยอาตมามีความรู้สึกตัวว่าการเขียนตำราก็ดีการแนะนำบรรดาคณะศิษยานุศิษย์ก็ดีผิดจากพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่ได้พิจารณาว่าคนที่จะรับฟังนั้นเป็นคนอันดับไหนทั้งนี้ก็เพราะว่าอาตมาเองก็ได้เคยถวายพระพรและกล่าวกับบุคคลทั้งหลายว่าไม่ใช่สัพพัญญูวิสัยแต่ถ้าว่าถึงกันนั้นก็ดีก็ยังแบกความโง่ไปสอนคนอื่นอาตมาขอขอบพระคุณและพระมหากรุณาธิคุณในข้อนี้ที่ทรงเตือนคำว่าเตือนก็หมายความถึงว่าพระองค์ทรงตรัสว่าเข้าใจได้ยาก เป็นการตัดได้ยากในการที่จะตัดราคะอันนี้ก็ต้องหมายถึงว่าถ้าเป็นกำลังฌานโลกีเขาตัดกันเพียงแค่นี้คนที่ปฏิบัติเพียงแค่ฌานโลกีจะเห็นว่ายังมีการสมสู่อยู่ระหว่างสามีภรรยายังมีความรักในเพศยังมีความโกรธคิดจะประหารบุคคลอื่นยังมีความหลงในความต้องการต่างๆในด้านวัตถุและบุคคลเป็นอันว่าคนในระดับชั้นได้ขั้นฌานโลกีไม่อยู่ในเกณฑ์ตัดอะไรได้ทั้งหมดคำว่าตัดอารมณ์ยังไม่มีเลยสำหรับบุคคลผู้ทรงฌานประเภทนี้นี่ฌานโลกีเป็นแต่เพียงระงับอารมณ์ได้เล็กน้อยเท่านั้นถ้าจะปฏิบัติในด้านฌานโลกีในราคะจริตคือใช้กายคตานุสติกับอสุภกรรมฐานเอาตามที่ปฏิบัติกันมาถ้าจะว่าเพื่อไปตามตำราก็เป็นของยากเพราะมองเห็นได้ยากตามที่ปฏิบัติกันมาจริงๆต้องถอยหลังนิดเพราะการก้าวเลยไปนานๆอาจจะลืมหลังได้แต่ทั้งนี้ก็ต้องขอบพระมหากรุณาธิคุณที่พระมหาบพิตรทรงติ่งมาให้เข้าใจมีความรู้สึกตัวเมื่อถอยหลังลงไปในอดีตขณะที่ปฏิบัติกันอยู่ในขั้นกรรมฐานเบื้องต้น
อันนี้จะมีความรู้สึกตนอยู่ว่าทรงอารมณ์ดีอยู่ในด้านขณะที่คุมจิตเป็นสมาธิเท่านั้นในความจริงในเวลาที่ทรงสมาธิจริงๆบางครั้งก็ไม่มีอะไรเป็นผลหรือว่ามีผลบ้างก็เล็กน้อยเท่านั้นคืออารมณ์อาจจะสร้างไปสู่หาความสวยสดงดงามตามระหว่างเพศและสีสันวรรณะของวัตถุในความรักในวัตถุในสวดทรงของวัตถุในสีสันวรรณะของวัตถุในกลิ่นของวัตถุก็ตามถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนหรือสัตว์ก็จัดว่าเป็นราคะจริตนี่ในบางครั้งที่ทรงฌานโลกีเวลานั้นกิเลสยังเข้าสิงใจได้ง่ายเป็นของไม่ยากบางคราวขณะที่ทรงจิตเป็นสมาธิทรงได้ดีระงับตัดอารมณ์ความรู้สึกในความสวยสดงดงามของคนและสัตว์และวัตถุทั้งหมดข่มใจได้ปกติก็ทรงสมาธิได้แนบสนิทเมื่อเวลาที่จิตถอนออกมาจากสมาธิอารมณ์แห่งการรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและความสัมพันธ์ระหว่างเพศมันก็ยังเกิดขึ้นมาอีกอันนี้แสดงว่าบุคคลที่ทรงจิตในด้านฌานโลกีไม่มีอะไรดีจริงๆหาความดีที่เที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้จะคุมอารมณ์ได้ไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสคือระงับไม่ใช่ไม่พอใจหยุดไปเฉยๆเหมือนกับเครื่องจักรกลที่กำลังวิ่งอยู่รถที่กำลังวิ่งอยู่แต่อยู่ๆก็ถอดก็เหยียบเบรกกดไว้เฉยๆเครื่องยังเดินแต่ไม่พาวิ่งข้อนี้ก็เปรียบเทียบได้กับคนที่กำลังทรงจิตอยู่ในฌานโลกีหรือขั้นพระโสดาสกิทาคาทั้งสามประเภทนี้ยังไม่สามารถจะตัดอารมณ์ของราคะจริตได้เพราะยังอยู่ในอำนาจของราคะจริตแต่ว่ามีอารมณ์จิตยับยั้งตามขั้นสำหรับท่านที่ทรงฌานโลกีก็จะพึงยับยั้งได้แต่ชั่วขณะที่ทรงจิตเป็นสมาธิเท่านั้นเมื่อจิตไม่ทรงสมาธิก็สามารถจะละเมิดพรหมจารีได้หมายความว่ามีความเกลียดกลัวในกามอารมณ์ดีไม่ดีก็ทำกาเมสุมิจฉาจารก็อย่างได้เพราะท่านผู้ทรงฌานโลกีจริงๆก็ยังไม่มีอารมณ์สามารถจะคุมศีลได้เป็นปกติฉะนั้นอารมณ์จิตของท่านผู้ทรงฌานโลกีจริงๆยังมีอาการขึ้นลงอยู่มากยังไม่มีการทรงตัวหากว่าจะพิจารณาในขั้นฌานโลกีตามที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสพิจารณาถอยหลังในด้านการปฏิบัติก็เพียงให้มีการฝึกจิตยับยั้งว่าเวลานี้เราจะหยุดความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสยับยั้งอารมณ์ความใคร่ในกามารมณ์เสียชั่วคราวข่มใจยังไม่ได้ตัดใจไม่ได้เพียงข่มใจเข้าไว้พิจารณาหาความจริงเพียงแค่ด้วยความลำบากสักหน่อยหมายความว่าคิดว่าร่างกายเป็นของไม่ดีร่างกายเป็นของสกปรกจะเปรียบเทียบกับอสุภกรรมฐานคือพิจารณาคนตายกับสัตว์ตายมีสภาวะเหมือนกันเมื่อร่างกายเขาสกปรกได้ร่างกายเราก็สกปรกได้ต่างคนต่างก็มีความสกปรกสม่ำเสมอกันไม่น่าจะพึงปรารถนาสิ่งกันและกัน